เรามาคิดต้นทุนเมนูอเมริกาโน่เย็นกันเราไปทำเมนูกันเลยกาแฟ1ถุง500 กรัม350 บาทกาแฟ2ช็อต20 กรัมต้นทุน14 บาทสกัดน้ำกาแฟมา3ออนหรือ90 ml น้ำเปล่า3ออนประมาณ1 บาทเทน้ำเปล่าลงไปเลยแก้วน้ำแข็งพร้อมฝา5 บาทใส่น้ำแข็งปิดฝาพร้อมเสิร์ฟได้เลยต้นทุนอเมริกาโน่เย็นสูตรแก้ว16 ออนอยู่ที่20 บาท